ตัดใบที่มันอยู่ใกล้ๆลูกออกนะเพื่อให้สารอาหารสวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก้อยมีวิธีการแชร์การปลูกมะเขือเทศให้ได้ลูกดกลูกสวยค่ะวิธีการปลูกนั้นไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวไปติดตามมารับชมกันค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะมะเขือเทศคือผลไม้ค่ะตามคำนิยามของหลักทางพฤกษศาสตร์นะคะซึ่งโดยปกติคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าคือผักส่วนมะเขือเทศที่มีรสหวานนะคะจะนิยมจะทานเป็นผลสดค่ะเช่นมะเขือเทศราชินีมะเขือเทศสีดาและพวงชมพูแต่ที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเขือเทศหลากหลายสายพันธุ์แต่ที่นิยมทานสดก็จะมีพวกมินิโทมาโตนะคะไอโกะแล้วก็พันธุ์ใหม่ๆที่ออกมาโดยตลอดค่ะส่วนใหญ่มะเขือเทศที่ญี่ปุ่นจะมีรสชาติหวานมากเลยนะคะเหมือนผลไม้กินเล่นสดๆก็ได้ค่ะอร่อยมากค่ะมะเขือเทศมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะเพราะว่ามีวิตามินซีวิตามินเควิตามินเอวิตามินพีและวิตามิน B1 B2 มีแคลเซียมฟอสฟอรัสและธาตุเหล็กค่ะเรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายตั้งแต่หัวยันเท้าเลยนะคะและยังมีสรรพคุณมากมายนะคะมีสารพวกไกลโคปีนแคโรทีนแล้วก็เบต้าแคโรทีนค่ะและยังมีกรดอะมิโนจำเป็นอีกเพียบเลยนะคะป้องกันโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดความดันหัวใจบำรุงร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกันและยังเสริมความงามได้อีกด้วยนะคะประโยชน์ของมะเขือเทศมีมากๆเลยค่ะเป็นยาได้ด้วยเป็นอาหารได้ด้วยฉะนั้นไม่ปลูกไม่ได้แล้วนะคะวันนี้ก้อยก็เลยจะพาเพื่อนๆมาปลูกมะเขือเทศค่ะซึ่งการปลูกมะเขือเทศเราจะปลูกได้ด้วยกันทั้งหมด3แบบนะคะโดยแบบที่1ก็คือการปลูกโดยเมล็ดนะคะการหยอดเมล็ดโดยตรงในแปลงได้เลยแบบที่2ก็คือการปักชำจากกิ่งนะคะเอากิ่งที่ทิ้งเหลือๆมาทำการปักชำได้ค่ะวิธีการปักชำด้วยกิ่งก้อยก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างค่ะแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือการเพาะต้นกล้าในวัสดุเพาะเล็กๆก่อนแล้วก็นำมาปลูกในแปลงหรือในภาชนะปลูกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะแชร์แบบเพาะต้นกล้านะคะเพราะว่าเป็นวิธีที่ก้อยชอบแล้วก็ถนัดมากที่สุดค่ะขั้นแรกเดี๋ยวไปดูวิธีการเพาะต้นกล้ากันค่ะวิธีการเพาะเมล็ดนะคะเพื่อนๆสามารถเพาะได้จากเมล็ดซองนะคะแล้วก็ผลสดๆที่เราหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ได้เลยนะคะขั้นที่1ก็ใส่ดินปลูกลงไปในภาชนะเพาะนะคะเหลือไว้ประมาณ 2-3 นิ้วแบบในรูปค่ะเพื่อนๆสามารถเอาดินร่วนนะคะมาทำการกรองแล้วก็ผสมพวกปุ๋ยหรือว่าขุยมะพร้าวนะคะเล็กน้อยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะแบบนี้ก็จะได้ดินปลูกคุณภาพดีนะคะจากนั้นก็ใช้มะเขือเทศสดหรือว่ามะเขือเทศซองที่เรามีนะคะทำการโรยรอบๆบนพื้นผิวด้านบนนะคะของดินจนกระทั่งทั่วจนเกลี่ยให้ทั่วกระจายเมล็ดนะคะไม่ให้ติดกันจนเกินไปเพราะว่าเวลาที่เราจะแยกนะคะมันจะลำบากถ้ามันติดกันนะคะจากนั้นก็ใช้ดินค่ะจากนั้นก็ใช้ดินเดิมนะคะประมาณ 1-2 กำมือค่ะโรยปิดทับเมล็ดไว้ด้านบนนะคะเพื่อรักษาความชื้นให้เมล็ดงอกค่ะจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะแล้วก็ลดอนุบาลไปวันละ1ครั้งจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะจนกระทั่งประมาณ 5-7 วันมะเขือเทศก็จะเริ่มงอกนะคะเริ่มโตค่ะตอนนี้มะเขือเทศของก้อยก็งอกนะคะมีใบจริงสัก 2-3 ใบแล้วเนาะอันนี้จะเป็นมะเขือเทศเล็กนะคะเป็นพันธุ์ลูกเล็กๆเล็กๆเลยค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะแยกเอาไปไว้ในกล่องเพาะแล้วก็เดี๋ยวหาที่นะคะอาจจะลงแปลงหรือว่าลงกระถางค่ะวิธีการแยกนะคะก้อยก็จะใช้ตะเกียบค่ะหรือว่าช้อนนะกดลงไปแล้วก็งัดขึ้นมาพยายามให้ได้ดินด้วยรากด้วยนะคะแล้วก็เอาไปปลูกใส่กล่องเพาะค่ะวิธีการง่ายๆเนาะและนี่ก็คือภาชนะที่ก้อยเตรียมไว้ค่ะจะเป็นภาชนะสำหรับแยกปลูกนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่ดินที่เราผสมปุ๋ยไว้แล้วนะคะไว้ประมาณนี้นะจากนั้นก้อยก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะน้ำนะคะถ้าจะให้ดีนะเราควรจะผสมพวกน้ำส้มควันไม้ค่ะผสมในอัตราน้ำ1 ลิตรต่อ1ฝานะคะ1ฝาเล็กๆค่ะแล้วก็รดน้ำลดลงไปในดินที่เราเตรียมไว้นะคะก่อนปลูกค่ะแบบนี้เพื่อนๆสามารถใช้บัวรดได้นะบัวรดก็ต้องให้มันชุ่มๆหน่อยนะคะเพราะว่าบัวรดมันจะไม่ค่อยทั่วถึงนะก็
ก้อยก็เลยใช้ขวดน้ำนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตะเกียบค่ะทำการกดลงไปนะคะในดินนะคะแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมาให้ได้ดินด้วยรากด้วยนะคะขั้นตอนนี้เพื่อนๆให้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆทำนะอย่าทำแบบรวดเร็วเพราะว่ารากเขาจะขาดค่ะก็ค่อยๆงัดซ้ายงัดขวานะคะดูตามที่เราเห็นสมควรนะคะแล้วก็ดินนะคะก่อนที่จะงัดควรจะลดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะให้ต้นไม้เขาได้ดูดดินได้เป็นก้อนนะคะถ้าแบบนี้เวลางัดขึ้นมาก็จะได้ดินเป็นก้อนค่ะไม่ร่วนซุยจนเป็นแตกนะคะติดดีขึ้นแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะนี่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วเวลาที่เราฝังลงไปเราก็จะฝังให้อยู่ใต้ใบเลี้ยงนี้นะคะ2 ใบนี้คือใบเลี้ยงค่ะเวลาเราปลูกเราควรจะฝังดินให้ได้ประมาณนี้นะคะใต้ใบเลี้ยงจากใบเลี้ยงลงมาให้อยู่ในดินนะคะแบบนี้ทำการเอาไม้ตะเกียบนะคะกดลงไปตรงกลางแล้วก็หมุนให้มันเป็นหลุมนะคะแบบนี้จากนั้นก็เอาต้นกล้านะคะที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็จากนั้นก็เอาดินนะคะขอบทำการปิดกบถ้าดินไม่พอเดี๋ยวทีหลังเราใส่ดินเพิ่มได้ค่ะแต่ตอนนี้เราต้องปลูกให้เขาลงไปในดินก่อนนะคะต้นมันเวลาที่เราถอนขึ้นมาเนี่ยเขาจะเหี่ยวเร็วนะคะถ้าเราไม่รีบเอาลงดินเนี่ยต้นมันจะเหี่ยวมากๆเลยค่ะแล้วก็รากมันก็จะติดไม่ดีนะต้องรีบลงดินนะคะเห็นไหมคะยังเหลือพื้นที่ในการใส่ดินนะทีหลังก็จะใส่เพิ่มนะคะแต่ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะแยกประมาณนี้นะคะก็จะมีต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กนะก็ต้นเล็กเราก็แยกได้นะคะประมาณนี้ค่ะแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มลำไรสัก2-3 วันนะคะให้เขาติดดีๆจากนั้นเราก็ค่อยย้ายไปไว้ในที่แดดค่ะประมาณสัก1 อาทิตย์นะคะเราก็สามารถปลูกในแปลงปลูกได้แล้วนะคะจากนั้นเราก็อนุบาลต่อจนกระทั่งมะเขือเทศเริ่มมีใบจริงประมาณ 3-4 ใบขึ้นไปนะคะเราถึงจะนำไปปลูกในแปลงปลูกหรือว่ากระถางขนาดใหญ่ที่เพื่อนๆต้องการอีกขั้นหนึ่งค่ะมะเขือเทศชอบดินร่วนปนทรายค่ะดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงจะชอบมากนะคะแล้วก็ดินที่ระบายน้ำได้ดีค่าความกรดด่างอยู่ที่ 4.5 ถึง 6.8 ค่ะมะเขือเทศชอบแดดเต็มวันแต่แดดครึ่งวันก็สามารถปลูกแล้วได้ผลผลิตได้ค่ะการปลูกมะเขือเทศไม่ควรปลูกที่ซ้ำที่เดิมหรือปลูกพืชในพื้นที่ที่มีการปลูกพืชตระกูลเดียวกันนะคะเช่นพวกพริกมะเขือและยาสูบค่ะเพราะจะทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆและเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้เพราะเชื้อโรคสะสมในดินที่ปลูกเก่าค่ะควรอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกพืชหมุนเวียนกันนะคะไม่ควรปลูกพืชซ้ำซากค่ะก่อนปลูกมะเขือเทศเราก็ควรตากแดดให้ดีซะก่อนโดยไถพรวนตากแดดไว้ประมาณ 7-14 วันเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ปูนขาวนะคะตากแดดอีก 7-12 วันค่ะโดยเคล็ดลับในการปลูกนะคะก็คือก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเราควรจะรดน้ำด้วยพวกน้ำส้มควันไม้นะคะจะทำให้ดินแข็งแรงป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้ดีในมะเขือเทศค่ะและนอกจากโรครากเน่าโคนเน่าที่พบบ่อยในมะเขือเทศแล้วนะคะยังมีโรคแมลงที่พบบ่อยอีกก็คือพวกหนอนชอนใบเพลี้ยอ่อนนะคะวิธีการป้องกันก็คือฉีดพ่นด้วยสารไล่แมลงประมาณ 1-3 สูตรสลับกันนะคะฉีดพ่นทางใบแล้วก็ลดลงดินทางรากด้วยนะคะถ้ามะเขือเทศนะคะเป็นโรคหนักๆก็ควรจะฉีดทุก 2-3 วันถ้าไม่หนักมากเป็นการป้องกันไว้ก็ฉีดทุกอาทิตย์ค่ะส่วนสูตรไล่แมลงก็จะแปะไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะในกล่องรายละเอียดค่ะส่วนเรื่องการให้ปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่มะเขือเทศชอบก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะปุ๋ยขี้ไก่ค่ะโดยการให้ปุ๋ยเราจะแบ่งเป็น3ช่วงนะคะช่วงแรกก็คือช่วงที่มะเขือเทศยังต้นเล็กอยู่ก้อยก็จะให้ปุ๋ยเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอย่างเดียวนะคะบำรุงให้ต้นเขาโตเร็วให้ใบเขาเยอะนะคะแล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรงต้นโตได้เร็วค่ะช่วงที่2เป็นช่วงที่มะเขือเทศเริ่มที่จะออกดอกนะคะช่วงนี้เราจะต้องบำรุงเสริมแคลเซียมเสริมโปรตีนให้กับต้นไม้นะคะเพราะว่าจะต้องนำสารอาหารต่างๆไปบำรุงดอกใบค่ะ
สูตรปุ๋ยที่ก้อยใช้นะคะก็จะเสริมพวกจุลินทรีย์นมสดจุลินทรีย์ไข่นะคะแล้วก็ยังมีพวกปุ๋ยเปลือกไข่เสริมลงไปให้ด้วยค่ะเพราะว่าการที่มะเขือเทศเริ่มออกดอกนะคะจะต้องใช้แคลเซียมเยอะค่ะจากนั้นจะเป็นช่วงที่3นะคะก็คือช่วงที่มีลูกนะคะลูกกำลังจะโตกำลังจะสุกนะคะช่วงนี้ก้อยก็จะเพิ่มเป็นปุ๋ยรสหวานให้กับผักนะคะก็จะใช้พวกปุ๋ยนมสดนะคะแล้วก็รวมถึงพวกปุ๋ยสูตรหวานต่างๆที่ก้อยมีนะคะก็จะแปะลิงก์สูตรปุ๋ยไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างค่ะถ้าเพื่อนสนใจก็ลองกดเข้าไปดูนะคะถ้าเพื่อนๆบำรุงดีๆมะเขือเทศเราสามารถเก็บผลผลิตได้ลากยาวไปถึงประมาณ 2-3 เดือนได้เลยนะคะมาดูวิธีการตัดตกแต่งต้นมะเขือเทศที่ญี่ปุ่นนะคะมะเขือเทศที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปลูกมะเขือเทศได้แค่ปีก็คือในช่วงของฤดูร้อนแค่ฤดูเดียวนะคะฉะนั้นเขาก็จะปลูกแบบว่าทำให้มะเขือเทศมีผลผลิตที่เยอะนะคะโดยการ1ต้นนะคะเขาจะไว้แขนง2แขนงนะคะเดี๋ยวก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่านี่คือต้นมะเขือเทศประมาณ3 อาทิตย์นะคะ3 อาทิตย์จากการที่ก้อยปลูกลงดินเนาะมันก็จะสูงประมาณ2 คืบนะคะแล้วมันก็จะเริ่มมีแขนงเนาะเขาก็จะเอาแขนงไว้2 แขนงค่ะโดยเอาแขนงที่ประมาณ3นะคะ1 2 3เขาก็จะไว้แขนงที่3นะคะแขนงที่1เนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เอาไว้บางคนก็เอาไว้แขนงที่2ถึงแขนงที่3นะคะก้อยก็จะไว้แขนงที่3นะเพราะว่าเดี๋ยวก้อยจะให้แขนงเขาออกไปทางนู้นนะคะจะไม่เอาไว้ตรงเนี้ยคือทางเดินใช่ไหมคะแขนงที่ออกมาจากทางเดินก็จะไม่เอานะก็เด็ดทิ้งไปเลยก็จะไว้แขนงที่ออกไปทางซ้ายกับขวานะคะก็จะไว้แค่แขนงเดียวนะแขนงที่3นะคะนี่ค่ะแขนงนี้แขนงอื่นก็จะเด็ดออกไปเลยแบบนี้ค่ะวิธีการตกแต่งเนาะโอเคก็จะมาทำให้เพื่อนดูอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ก็จะเด็ดแขนงล่างออกทิ้งไปเลยแล้วก็จะไว้แขนงที่2นะคะแขนงที่2ไว้ให้มันไปทางขวาหรือซ้ายนะคะแขนงนี้ออกมาข้างหน้าก็ไม่เอาข้างหลังก็ไม่เอานะคะก็จะไว้แค่แขนง2 แขนงนี้แขนงใหญ่1 อันแล้วก็แขนงรอง1 อันนะคะก็จะไว้ส่วนใหญ่จะไว้ทางขวานะคะเพื่อนๆอาจจะไว้ข้างซ้ายข้างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะคะในส่วนของการทำค้างนะคะก้อยก็จะเริ่มทำค้างให้มะเขือเทศตั้งแต่ที่มะเขือเทศมีความสูงประมาณ30 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะก็จะเริ่มทำค้างให้เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำค้างได้ในคลิปนะคะก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างค่ะมันมีการทำค้างหลายๆแบบให้เพื่อนๆลองเลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วก็สนใจนะคะงานต่อไปก็จะมามัดต้นมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศตอนนี้นะคะเขามีความสูงได้ประมาณครึ่งเมตรแล้วนะก็จะต้องมัดเป็นระยะแบบนี้ค่ะให้เขายึดติดกับค้างนะที่ก้อยทำไว้เพื่อที่จะไม่ให้เขาขยับหรือว่าโอนเอ็นนะคะเสียดสีไปมาต้นเขาจะช้ำนะคะแล้วก็ไม่ค่อยโตนะหยุดการเจริญเติบโตเดี๋ยวก้อยต้องมามัดไว้เป็นระยะช่วงนี้เขาเริ่มมีดอกด้วยค่ะก้อยก็เลยไม่อยากให้ดอกเขาร่วงนะโอเคก่อนอื่นก้อยก็จะตัดเชือกค่ะตัดเชือกให้มีความยาวประมาณนี้ค่ะ1 คืบนะแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมัดตรงนี้ค่ะมัดตรงนี้ขึ้นมานี่กับตรงนี้นะคะเชือกอันนี้มัดติดกันวิธีการมัดนะคะเราก็จะมัดโดยการไขว้นะเป็นเลข8อย่างเงี้ยค่ะแบบนี้นะไขว้แบบนี้แล้วเราก็ไขว้เป็นเลข8เดี๋ยวค่อยให้ดูเลข8นะนี่ค่ะเห็นไหมไขว้เป็นเลข8แบบนี้ค่ะแล้วก็จะมัดให้มันเป็นเลข8มัดแบบนี้ไว้แบบนี้นะคะนี่เห็นไหมแล้วก็จะมัดตรงนี้ค่ะอยากให้เขาแน่นอีกนิดนึงก็ขยับเชือกไปแล้วก็มัดแบบนี้ต้นก็จะไม่ช้ำนะคะแล้วก็ต้นก็สามารถขยายการเจริญเติบโตได้เพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ค่ะมีช่องว่างของเขานะโอเคเดี๋ยวก็จะทำหมดเลยนะคะดูให้เรียบร้อยนี่ตรงนี้นะคะเห็นไหมมีเยอะเลยถึงนู่นเลยค่ะของก้อยปลูกไว้แปลงนี้นะคะ2 แปลงนะก็จะแปลงหนึ่งก็จะมีทั้งหมด4 ต้นค่ะแปลงละ4 ต้นก็เลยมีทั้งหมด8 ต้นนะคะ8 ต้นก็จะเป็นมะเขือเทศสีเหลือง
แบบมินินะคะลูกเล็กสีเหลืองสีแดงแล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่สีแดง2ต้นนะคะก็ค้ากันนะคะมีหลายพันพวงยาวๆพวงสั้นๆดกๆเตี้ยๆก็มีนะคะเดี๋ยวก็จำไม่ได้ว่าปลูกตรงไหนบ้างเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เพื่อนดูเป็นระยะนะคะมะเขือเทศเขาจะเลื้อยขึ้นข้างบนแล้วก็ต้องมัดนะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามะเขือเทศเขาจะแตกเป็นยอดนะยอดเนี้ยค่ะเราจะต้องเอาออกนะคะนี่เอายอดออกเอายอดที่งอกออกมาออกเก็บไว้แค่1กิ่ง1ก้านเดียวต้นเดียวนะคะต้นหนึ่งก็เป็น1ยอดนะคะยอดอื่นที่ไม่จำเป็นเราก็เด็ดออกไม่เด็ดออกได้ไหมไม่เด็ดออกก็ได้นะคะเพื่อนๆปลูกกินเองบางคนก็ปล่อยเลยนะคะปล่อยเลยมันก็จะโตมาเป็นมะเขือเทศมีลูกมีอะไรให้เรากินนะคะแต่ว่าบางครั้งลูกมันก็จะเล็กนะคะโดนแย่งสารอาหารจากพวกยอดพวกนี้ค่ะเราก็จะต้องเอายอดออกเพื่อให้สารอาหารต่างๆไปเลี้ยงพวกลูกนะคะที่เราอยากให้มันสวยอยากให้มันโตนะคะถ้าไม่คิดมากก็ปล่อยเลยก็ได้แล้วก็จะได้มะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะเล็กๆแต่ว่ามีหลายลูกแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆด้วยค่ะว่าชอบแบบไหนนะของก้อยก็จะเด็ดออกนะคะเพราะว่ามีมะเขือเทศเยอะนะคะลูกอยากให้ลูกมันโตสักหน่อยนึงเนี่ยค่ะเวลาที่เราดูแลมะเขือเทศนะทำให้โคนเขาโปร่งโล่งอะค่ะเขาก็จะไม่มีโรคแมลงมารบกวนนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมก้อยตัดออกนะมีรอยตัดนี่ก็จะตัดออกแบบนี้ค่ะให้เขาโปร่งโล่งนะคะประมาณ 3-4 ใบด้านล่างจะตัดออกก็ตัดออกทุกต้นเลยนะคะนี่ต้นนี้ก็ตัดออกวิธีการสังเกตใบแก่นะคะก็คือใบที่มีสีเขียวจางๆสีเขียวเทาๆหรือว่าออกเหลืองนะคะเราก็ตัดได้นะไม่ต้องรอให้มันแบบว่าเป็นสีน้ำตาลค่ะหรือว่าเพื่อนๆสังเกตนะเนี่ยค่ะต้นมะเขือเทศของเราใบมันเยอะเกินไปใช่ไหมคะมันจะบังผักอื่นที่เราปลูกเนี่ยเราก็ตัดออกได้นะคะไม่เป็นไรนะนี่ตัดออกเลยอย่างเงี้ยค่ะใบของมะเขือเทศมันยาวเกินไปแบบนี้แต่เพื่อนๆยังเห็นว่าใบมันยังเขียวสดอยู่มันยังสังเคราะห์แสงได้ดีอยู่แต่ว่าไม่อยากเอาไว้เพราะมันเกะกะอันอื่นเราก็สามารถตัดให้เหลือครึ่งหนึ่ง 50% ได้นะนี่ก็จะได้ใบมะเขือเทศที่สั้นลงนะคะ 50% นะตัดได้ค่ะเนี่ยมันเกินไปฝั่งนู้นนะก็ตัดมันเกินไปฝั่งนู้นนะคะมันจะไปรบกวนผักอื่นแต่ว่าใบมันยังเขียวเข้มเห็นไหมคะก็จะตัดตรงปลายออกนะให้เหลือ 50% นะเห็นไหมคะแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆวิธีการผสมเกสรนอกจากเราจะเอาพวกสำลีนะคะหรือว่าไม้ปั่นหูมาคนให้กับดอกของมะเขือเทศแล้วนะคะคนให้กับดอกของมะเขือเทศแล้วยังมีวิธีหนึ่งก็คือการใช้นะคะน้ำสเปรย์ฉีดที่ดอกพ่นที่ดอกนะคะปกติต้องใช้2มือนะคะเพื่อนๆวิธีการก็คืออีกมือหนึ่งประคองช่อดอกแบบนี้ค่ะเนี่ยจับแบบนี้นะให้ดอกเขาตั้งขึ้นแบบนี้จับเบาๆมือค่ะให้ดอกเขาตั้งแบบนี้แล้วก็ใช้สเปรย์นะคะฉีดแล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดให้โดนที่ดอกข้างในแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะน้ำจะเป็นตัวช่วยผสมเกสรได้อีกทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำที่ก้อยใช้นะก้อยจะไม่ใช้น้ำเปล่าก็จะใช้น้ำแล้วก็ผสมกับพวกน้ำส้มควันไม้ค่ะเพื่อเป็นกลิ่นฉุนไล่แมลงได้อีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะก็คือ2 in 1นะคะผสมเกสรด้วยแล้วก็ฉีดไล่แมลงด้วยเนี่ยเห็นไหมคะก็ฉีดพ่นไปแต่ต้องใช้2 มือนะคะเพื่อนๆอันนี้ก้อยมีแค่มือเดียวเพราะว่าก้อยถ่ายวิดีโอนะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาอีกมือนึงเนี่ยก็คือช้อนมาแบบเนี้ยช้อนช่อมันขึ้นมาให้มันหงายขึ้นแบบนี้ค่ะเพื่อนจะเห็นว่าเห็นไหมคะดอกมันจะตั้งขึ้นแบบนี้แล้วเราก็ฉีดลงไปค่ะฉีดฟุดเลยนะคะลงไปให้โดนเกสรข้างในแบบนี้จะช่วยทำให้มะเขือเทศเราติดนะคะไม่ค่อยร่วงนะติดผลไม่ร่วงโอเคเดี๋ยวก้อยจะทำทั้งหมดนี้เลยเนี่ยค่ะทำทั้งหมดนี้ตอนที่เราผสมที่เหมาะที่สุดก็จะเป็นช่วงเช้านะคะช่วงเช้าประมาณพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพระอาทิตย์ขึ้นถึงประมาณ9 โมง 10 โมงค่ะก็จะดีที่สุดนะ
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ซ้ำเป็นตอนเย็นอีกรอบหนึ่งตอนเช้า1 รอบตอนเย็น1 รอบเนี่ยค่ะก็จะติดนะติดดีมากค่ะติดทุกดอกทุกอันเลยเดี๋ยวก้อยส่องให้ดูนะมะเขือเทศก้อยชอบต้นนี้มากเลยต้นนี้เตี้ยได้ใจมากนะคะเตี้ยแล้วก็ลูกดกลากพื้นดินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก้อยก็จะเอาเชือกนะมัดโยงให้เขาขึ้นมานิดนึงไม่ให้เขาลูกเขาโดนดินมากเพราะว่าในดินมันจะมีพวกมดพวกเพลี้ยนะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นง่ายเนาะเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำให้มันแบบโปร่งเอาเชือกมัดแล้วก็โยงขึ้นแบบเนี้ยมัดกับต้นนะดัดให้เขาขึ้นสูงนิดนึงเนาะเนี่ยค่ะแล้วก็มาดูอีกอันนึงนะข้างๆกันนี่เห็นไหมคะนี่ติดทุกดอกทุกต้นเลยติดทุกดอกทุกต้นเลยนะคะนี่มะเขือเทศพันธุ์ลูกเล็กนะคะลูกเล็กเนาะเดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลให้เขาโตนะคะโตนิดนึงมีลูกดกเนี่ยถ้าปกติชาวสวนที่เขาเอาไปขายนะคะเพื่อนๆเขาจะคัดไซส์นะก็คือมะเขือเทศอันไหนที่ลูกเล็กเกินไปแบบนี้เขาจะตัดออกค่ะมะเขือเทศลูกเล็กแบบนี้เขาจะตัดออกนะเขาจะไม่เอาเขาจะเอาลูกโตๆไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บำรุงสวยๆนะลูกใหญ่ๆแล้วก็เอาไปขายนะคะซึ่งก้อยไม่ทำนะคะเพราะว่าก้อยปลูกกินเองเนาะลูกเล็กลูกน้อยก็กินนะคะก้อยชอบให้มันเป็นพวงๆย้อยๆสวยๆโอเคมะเขือเทศของเรานะคะก็โตขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเราก็ต้องมัดให้มันเป็นข้อนะคะมัดตามข้อของมะเขือเทศเพื่อพยุงน้ำหนักเนาะต้นยิ่งโตลูกยิ่งเยอะน้ำหนักมันก็ยิ่งเยอะฉะนั้นเราจะต้องมัดให้เขาเป็นระยะนะคะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก้อยก็มามัดเพิ่มอีกกิ่งหนึ่งเนาะก้อยจะ1 ต้นก้อยจะเอาไว้2 กิ่งนะคะ2 กิ่งแยกแบบนี้เห็นไหมคะนี่1 ต้นแล้วก็นี่อีก1 กิ่งก็จะไว้แค่2 กิ่งที่3ที่4ก็จะเด็ดทิ้งนะคะก็เพื่อนๆก็ดูจัดแต่งทรงตามความเหมาะสมที่เพื่อนๆชอบนะแต่ของก้อยก็จะเอา1 ต้น2 กิ่งนะคะถ้าต้นไหนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์คือต้นมันเล็กอยู่ก้อยก็จะไว้1 ต้น1 กิ่งเดียวกิ่งกระโดนกิ่งเดียวนะคะกิ่งอื่นก็จะไม่เอาไว้นะคะแล้วแต่ต้นแล้วแต่ทรงของเพื่อนๆด้วยนะคะส่วนใหญ่มะเขือเทศของทางญี่ปุ่นเนี่ยพวกไอโกะนะคะหรือว่าเป็นมินิโทเมโต้นะคะลูกเล็กก็จะไว้1 ต้น2 กิ่งแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเขาอยากให้ลูกมันใหญ่นะสมบูรณ์เนาะโอเคเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะมามัดให้หมดเลยดูต้นนี้สิโตเร็วมากก้อยเพิ่งจะมัดตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยยาวขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวต้องมัดอีกต้นนี้ก็ตรงมาแล้วก็เลี้ยวเฉยเลยนะคะก้อยก็ต้องจับมัดให้เขาเพราะเขาเลี้ยวมาทางนี้ใช่ไหมก้อยก็ต้องมัดยึดตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหมนี่ก้อยมัดแล้วเดี๋ยวก้อยจะต้องมัดตรงนี้ยึดเข้าไปตรงนี้อีกแล้วก็นี่ค่ะอันนี้ยอดนี้ไม่เอานะเนี่ยก้อยเอาไว้2 ยอด1 2นี่ค่ะเห็นไหม1 2อันนี้ปึ๊บเด็ดปึ๊บไม่เอานะคะอันนี้ก็ไม่เอานะยอดนี้นะเด็ดไปเลยใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาสมานแผลเองนะล่ะก้อยก็ใช้มือนะง่ายดีเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ1 ต้น2 กิ่งเนาะมันจะเป็นสีแดงเริ่มสุกเนี่ยจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะอันนี้ก็จะเป็นธรรมดาเนาะมันจะเป็นแบบข้างล่างขึ้นข้างบนเราก็จะต้องมาตัดนะคะตัดใบที่มันอยู่ใกล้ๆลูกออกนะเพื่อให้สารอาหารไปเลี้ยงลูกนะคะอย่างใบที่มันอย่างเงี้ยค่ะเอาออกบริเวณตรงนี้จะไม่ให้มีใบอื่นนะมารบกวนเขาเพราะว่าลูกเขากำลังจะสุกถ้าไปสีลูกมากๆลูกอาจจะแตกหรือว่าคณิจิวาลูกมันอาจจะแตกหรือว่าลูกมันอาจจะร่วงได้นะคะก็เลยต้องตัดออกนะค่ะอันนี้เดี๋ยวต่อไปมันจะสุกนะเดี๋ยวก้อยก็จะตัดออกอันที่เป็นกิ่งนะกิ่งแขนงที่มันเป็นใบไม้ค่ะที่มันจะไปเสียดสีลูกได้ก็จะตัดออกนะคะตอนนี้ลูกมันโตแล้วอ่ะใบมันก็ไม่ค่อยได้จำเป็นมากเท่าไหร่นะคะด้านล่างนะใบด้านล่างใบที่มันจำเป็นก็อยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆดูสิเห็นไหมมะเขือเทศยาวมากเลยค่ะอันนี้เป็นพันธุ์ลูกยาวนะเดี๋ยวก้อยก็จะตกแต่งตัดออกกันนะคะตัดใบออกค่อยๆตัดออกเนี่ยค่ะเอาใบออกตัดเวลาที่เราจะตัดก็คือตอนที่อากาศมัน
ฝนไม่ตกนะคะอากาศแจ่มใสก็จะตัดดีกว่านะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็ตัดออกเยอะเลยนะเห็นไหมคะให้เพื่อนดูนี่เนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ยาวขึ้นไปตรงนู้นนะแล้วก็ข้างบนตรงเนี้ยก็ยังไม่ได้จัด ดูมันค้ำกันมันยาวมากเลยกิ่งมันเลยแบบเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้จัดตกแต่งกิ่งอะไรเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีเวลาเนาะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปข้างๆก็จะเอาออกตรงไหนที่มันกิกะก็จะเอาออกนะคะอันอื่นก็เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เหมือนกันก้อยก็ตัดออกไปแล้วนะตรงไหนเป็นใบตรงนี้ก็ตัดออกนะคะให้มันเหลือใบน้อยลงอะค่ะมันจะได้เอาสารอาหารไปเลี้ยงต้นนะคะเลี้ยงลูกนะเนี่ยจะได้ไม่ไปเลี้ยงแบบส่วนอื่นนะไม่จำเป็นเนี่ยค่ะอันนั้นก็เหมือนกันนะคะค่ะก้อยก็เตรียมถุงมาแล้วนะถุงนี้ก็จะเก็บมะเขือเทศค่ะแล้วเราอยากให้มันสุกเพิ่มก็คือให้มันสุกต่ออีกนะคะเก็บแล้วก็วางไว้แล้วก็สุกให้เราเก็บคั่วไปด้วยนะคะเก็บมะเขือเทศให้เราเก็บคั่วไปด้วยมันจะเก็บได้นานกว่าค่ะแบบนี้นะคะอันนี้ก็เก็บได้นะคะเพื่อนถ้าเก็บคั่วไปด้วยเดี๋ยวมันจะสุกนะนี่โอเคนะคะอันนี้พวงนี้เหลือลูกเดียวถ้าลูกนี้สุกแล้วก็เก็บแล้วก็ตัดตรงโคนตรงนี้ค่ะออกเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะมาเก็บด้านบนนะคะด้านบนมีอยู่4ลูกนะเดี๋ยวก็เก็บเลยก็จะเก็บอันหามไปด้วยนะเอาไว้สำหรับตำส้มตำนะคะมะเขือเทศที่ญี่ปุ่นมันจะหวานนะคะเพื่อนๆหวานเหมือนผลไม้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่เขาคิดค้นมานะแล้วก็ลูกดกมากด้วยนะคะกินไม่ทันนะคะถ้าเราแบบไม่เก็บแบบว่าหามๆด้วยนะเก็บให้มันไปสุกที่บ้านค่ะเพราะว่าจากบ้านถึงสวนก้อยก็ประมาณ 1.3 กิโล 1.5 กิโลนะคะใช้เวลานานอยู่กว่าจะมาถึงเนาะแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกก้อยก็ไม่ได้ออกนะก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะฉะนั้นก้อยก็จะเก็บไปเลยนะเก็บไปเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบสุกเกินนะคะตำส้มตำมันก็ไม่อร่อยเนาะนี่ก็จะเก็บแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้เป็นพันธุ์สีแดงนะคะพันธุ์สีแดงลูกยาวนะพวงยาวแล้วก็จะให้ดูพวงนะคะนี่เห็นไหมพวงยาวแบบนี้มีพวงยาวมากๆอีกนะคะแต่มันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูค่ะมันมีมะเขือเทศหลายแบบนะสีแดงแล้วก็มะเขือเทศสีเหลืองแต่เป็นสีเหลืองแบบไข่เนี่ยค่ะสีเหลืองไข่ไก่สีเหลืองออกส้มอันนู้นเป็นสีเหลืองออกเหลืองมากอันนี้เป็นแบบพวงอะไรอ่ะเป็นพวงแบบว่าพวงสั้นนะคะพวงสั้นแต่ดกมันจะมีพวงยาวนะพวงยาวกับพวงสั้นอันนี้เป็นแบบพวงสั้นอันนี้พวงยาวนะคะพวงยาวสีไข่ไก่เนี่ยเพื่อนๆดูสิให้ดูนะนี่เห็นไหมคะนี่คือพวงของเขานะยาวมากเลยค่ะเห็นไหมเอ่ยพวงยาวสีไข่ไก่นะคะอันที่สุกแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะสุกแล้วเดี๋ยวก็เก็บอันนี้นะเก็บอันนี้ก่อนถ้าจะเก็บได้2ลูกนะคะนี่ค่ะพวงยาวไข่ไก่ลูกกลมนะคะมันจะมีหลายลูกแบบด้วยค่ะเพื่อนๆสุดยอดเลยนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยลูกกลมลูกรีลูกยาวพวงสั้นพวงยาวแหมคือมันจะมีมะเขือเทศสีดำด้วยนะปีนี้ก้อยหาไม่เจอนะอุ๊ยตายก้อยเพิ่งเห็น ยังไม่ได้เก็บมันจะแก่แล้วต้องเก็บก่อนนะคะก้อยพยายามเก็บให้มันได้คั่วด้วยนะคะจะได้เอาวางไว้ข้างนอกก็จะได้สุกแบบถ้าเรากินไม่ทันนะเนาะความสุกของกะทินะคะเก็บผักนะประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวอันนี้ไว้ให้มันสุกไปอีกเพราะว่านี่ก็เต็มแล้วนะได้ครึ่งถุงแล้วนะคะเนี่ยมาดูพวงแบบสีแดงกันบ้างอันนี้เป็นเหมือนกันนะคะพวงสั้นแต่ดกนะพวงสั้นแต่ดกเดี๋ยวก็ให้ดูพวงที่แบบว่า
สั้นๆทางนู้นนี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหมนี่นี่ไงคะเพื่อนๆดูสิเห็นไหมแล้วก็จะกินยังไงไหวเนี่ยแล้วก็จะกินยังไงหมดนะคะเนี่ยข้างบนอีกเพียบเลยเนี่ยเห็นไหมคะโอ้โหเพื่อนๆมาช่วยก้อยกินหน่อยทั้งล็อกคอแจกเพื่อนบ้านล็อกคอแจกเพื่อนบ้านไปเนี่ยค่ะมียุงด้วยนะเนี่ยพวงนี้ก็แบบสุดจัดจริงๆแน่นนะคะแน่นพวงนี้แน่นมากๆก็เก็บไปเลยแล้วกันแน่นจริงๆพวงนี้อุ๊ยนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยถ้าก้อยไม่เก็บนะเห็นไหมแตกเพราะว่ามันได้น้ำฝนเยอะเกินเห็นไหมคะฝนตกทุกวันเลยแตกเฉยเลยต้องมาเก็บนะคะปล่อยไม่ได้เลยถ้าสุกปุ๊บเก็บปั๊บเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันจะแตกปลูกแล้วแตกเสียดายเนาะให้คนอื่นกินจะยังดีกว่าทำแตกทิ้งซะงั้นมะเขือเทศนะคะตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนแล้วแต่ความสมบูรณ์และก็การดูแลของเพื่อนๆนะคะหลังจากที่ก้อยเก็บมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วนะคะลูกที่อมเปรี้ยวอมหวานหามก้อยก็นำไปทำส้มตำนะคะส่วนลูกสดก็กินเป็นผักสลัดค่ะคลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะถ้ารายละเอียดยังไม่ครบถ้วนหรือไม่สมบูรณ์เพื่อนๆสามารถถามลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะก้อยจะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ติดตามมารับชมค่ะสวัสดีค่ะ天気1ね朝起きた時なんというおはようございます。はい2昼人と会った時なんというこんにちは。3誰かと別れる時なんというさよあら。4夜寝る前なんというあわしえなさい。よくできました。